เอากล่าวอะไรหน่อยพอดีกองเรามาถึงแล้วครับเป็นยังไงครับฮึกเหิมมากครับแล้วยังไงอีกครับเพราะคำว่าจริงคนคำเดียวนะครับที่ทำให้13 ดาบไทยยังมีอยู่และคำว่าจริงคำเดียวที่ทำให้พี่น้องเรามารวมใจขอแค่คำว่าจริงคนคำเดียวครับทุกอย่างสำเร็จครับครับผมท่านอุปนายกผู้คุมกฎผู้คุมกฎเลยฮะครับผมครับว่าไงครับท่านสักนิดสักหน่อยวันนี้มันมีเพื่อบทพิสูจน์เพียงอย่างเดียวครับว่าดาบไทยและศิลปะการต่อสู้ของชาติจะไม่มีวันสาบสูญไปจากรุ่นของเรา